ฉันให้คุณว่าเขากลับว่าจริงๆแล้วโชกุนเนี่ยในใจของกรเนี่ยมันเบียวพี่ก็ขอเนี้ยเล่าเรื่องนี้เลยนะทุกคนรู้ว่าโชกุนเนี่ยชอบเล่นเกมมากแล้วเขาก็มีแฟนในนั้นพี่อันนี้ก็ออนพูดได้เลยก็พูดตรงๆนะเรื่องนี้คุณเก็บความลับมานานมากแต่อีกรมันพูดออกมาละคนเลยอีคุณนี่ตลกมันพูดออกมาถ้าคุณเล่าเรื่องเดิมๆทั้งวันมันก็จะฟังต้องการเขาจะไม่ว่าเราอยู่แล้วถ้าเราแบบพูดแล้วคนนี้คือมันจะมีโมเมนต์เขินบ้างไหมกับคนเนี้ยมายินดีต้อนรับสู่คาราคาสั่งขึ้นรถมาจะพาไปเคลียร์เธอรู้ไหมก็ตั้งแต่ฉันทำรายการนี้มาคู่เธอคือคู่ที่คนส่งเข้ามาเยอะมากว่ามีเรื่องที่ต้องเคลียร์กันแล้วพี่ก็งงว่าทำไมต้องเคลียร์ทำไมถึงต้องเป็นรายการนี้รู้สึกว่าทำไมเขาถึงอยากให้เรามารายการนี้ทะเลาะกันอ่ะคุณว่าคุณกับกรเป็นคนที่ทะเลาะกันบ่อยมากๆเฮ้ยดาราป่ะโอ้ไม่ใช่โอ้ยดาราป่ะดาราป่ะศิลปินกูว่าอยู่รู้ป่ะว่าเขาให้ทำเสียงทำเป็ดอย่างเดียวไม่ต้องทำหน้าเป็ดในวงคือทะเลาะกันบ่อยที่สุดหรอที่สุดตั้งแต่สนิทกันด้วยวะด้วยครับเพราะว่าอายุแบบใกล้เคียงกันแล้วก็เหมือนแบบสนิทกันมาตั้งแต่ออดิชั่นตั้งแต่แบบคุยกันว่าจะติดไหมกูจะออติดไหมจนไปเป็นพ็อกซี่จนถึงวันนี้อะไรเงี้ยครับใช่เขาบอกว่าจริงๆคุณสองคนช่วงแบบว่าที่สนิทกันตอนเป็นแบบตอนอยู่ในรายการอ่ะใช่คือหลังจากรายการเสร็จปุ๊บต้องไปเดินสยามด้วยกันแล้วกลับบ้านต้องวิดีโอคอลคุยกันทั้งคืนจริงไหมแต่ก่อนเป็นฟิลนั้นเพราะว่าคุณอ่ะถึงขั้นที่แบบคือคุณไม่ได้ต่างจังหวัดใช่ไหมแล้วคราวนี้คุณแบบว่าไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วเวลาคุณขึ้น BTS อะไรเงี้ยคุณจะเป็นฟิลแบบห้ามทำตัวให้เหมือนแบบขึ้นไม่เป็นเราต้องดูโปรใช่คือคุณไม่อยากเป็นฟิลแบบเดินงงเงี้ยคุณเลยต้องโทรหามันตลอดอย่างเงี้ยว่าไปทางไหนตรงไหนหรอแต่ช่วงนี้ไม่ได้ขึ้นแล้วแต่แรกๆคุณแบบเคหาไปทางไหนวะอย่างเงี้ยทำท่าโทรก่อนเป็นที่ปรึกษาใช่คุยกันบ่อยแล้วก็แบบแต่ก่อนงั้นมันสนิทกันแล้วมันจะทะเลาะกันอะไรวะคือคุณด้วยความคุณคิดว่าพอสนิทกันมากใช่ไหมครับแล้วเป็นแบบเหมือนพอมันคุยกันได้แบบไม่ต้องเกรงใจกันแล้วมันก็กลายเป็นว่าแบบเราด่ากันแล้วบูลลี่กันมันเป็นวิธีการบูลลี่วิธีการด่าอยากรู้ว่าสองคนอ่ะใครเป็นไฟมากกว่าร้อนกว่าหรือว่าตัวด่ากว่าอีกคนนึงสายยอมกว่าเงี้ยใครเป็นใครถ้าพูดถึงด่ากับยอมคุณอาจจะด่ากว่าแล้วก่อนยอมแต่ว่ายังไงซะอย่างนั้นไอ้กอนมันเป็นคนแบบกวนตีนแบบคนประสาทคือมันอาจจะจี้เราให้เราแบบให้เราเดือดถูกไหมมันชอบให้เราโกรธมันชอบให้เราด่าเอาอย่างนี้คนเนี้ยถ้าสมมติว่าด้วยความที่มันต้องมีเรื่องเคลียร์ใจเนาะเอาแค่สักหนึ่งเรื่องที่แบบอีนี่มันชอบทำนิสัยอย่างนี้แล้วกูปวดหัวอะเรื่องที่ปวดหัวที่สุดมันเป็นคนที่ขี้เก๊กแล้วก็เรื่องมากสุดๆอ่ะมันขี้เก๊กมากๆแล้วก็คือขี้เก๊กก่อสุดๆเลยอ่ะอย่างเมื่อกี้มันเข้าไปหาพวกพี่มันก็นั่งเงียบอะไรเงี้ยคือจริงๆมันก็พูดมากมันแบบปากมันแวดเลยนะจริงๆแล้วอ่ะปากมันแวดไม่เพราะว่ามีสายซื้อบอกว่าจริงๆแล้วก็เป็นคนพูดเก่งเป็นคนพูดเยอะแล้วก็เป็นคนเยอะพูดเยอะแบบเอางี้เดี๋ยวพี่จะให้เขาขึ้นมาดีเฟนต์แต่ก่อนเขาขึ้นมาโอ้มิชชั่นแรกก่อนเพื่อวัดว่าคุณสองคนสนิทกันจริงไหมช่วงวัดความซีจะให้ก้อยนัตตี้ดรีม1คนและแขกรับเชิญอีก1คนลองเผยฝีปากกันคนละ1ประโยคผ่านไมค์แปลงเสียงนอกรถเพื่อเช็คว่าคนในรถเนี่ยจะรู้หรือไม่ว่าประโยคไหนเป็นเพื่อนซีของเรามาเข้าสู่มิชชั่นแรกเพื่อดูว่าคุณสองคนสนิทกันจริงไหมทายสิว่าคำพูดไหนคือคำพูดของกรข้อแรกเมื่อโชกุนมาปรึกษากรเรื่องเดิมๆกรจะด่าว่ามึงฟังที่กูพูดบ้างไหมเนี่ยคนแรกนะมึงฟังที่กูพูดบ้างไหมเนี่ยคนที่2ค่ะมึงเล่ารอบที่ร้านละคนที่1หรือคนที่2คือคำพูดของกรคะยากจังเพราะคุณคิดคำตอบว่าโอยไปก่อนละมันต้องมีโอยอ่ะแต่เดี๋ยวไม่ใช่เขาไม่โอยคิดว่าข้อไหนดี คุณว่า1ครับ1นะไม่รู้เหมือนกันเมื่อต้องไปทัวร์ด้วยกันแล้วโชกุนเนี่ยขอยืมของใช้ที่ลืมพกมาลืมของใช้ที่ลืมพกมาก่อนจะด่าว่าคนที่1เชิญค่ะมึงลืมทุกรอบเลยมึงลืมทุกรอบเลยข้อที่2ค่ะกูไม่ให้ยืมละมึงลืมทุกรอบเลยหรือว่ากูไม่ให้ยืมแล้วให้มันตอบไม่เหมือนมันเลยวะ1แล้วกันที่คุณตอบ1เพราะว่าคือมันยากมากสำหรับคุณนะตอนเนี้ย
กูว่าหนึ่งเพราะว่าที่ผ่านมามันก็ไม่เคยมีไม่ให้ยืม อันที่หนึ่งนะ โอเค โอเค ข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายนะ เมื่อไฟบนเวทีดับ แล้วกรแพนิคกรจะโวยวายว่า ข้อที่หนึ่งโอ้ my god ทำไงดีวะโอ้ my god ทำไงดีวะ ข้อสองชิบหายมึงมึงทำไงทำไงชิบหายมึงทำไงอันไหน ชิปหายก็โอ้ my god เอาโอ้ my god เอาชิปหายแล้วกัน ชิบ หาย โอเค โอเคอันนี้ เปลี่ยนขอเป็นโอ้ my god ดีกว่า โอ้ my god นะ โอเค งั้นเรามาดูกันว่าโชกุนถูกกี่ข้อ เพราะว่าโชกุนบอกเลยว่าไม่แน่ใจเนื่องจากใกล้กันมาก ใช่ เชิญขึ้นมาเลยค่ะ ก่อนอื่นพี่ให้แก้ต่างก่อนที่จะตอบ เขาบอกว่าจริงๆ แล้วคุณเนี่ยไม่ได้นิ่งอย่างที่คิดจริงๆ คุณเป็นคนโวยวายมากอะเป็นเรื่องจริงไหม ไม่ก่อนว่าจริงครับจริงครับก่อนว่าก็เป็นคนที่แบบว่า อาจจะไม่ได้วีนแบบออกเหมือนโชกุนแต่ก่อนจะเป็นคนแบบชอบบ่นอ่ะก่อนขี้บ่นใช่ป่ะน่าจะขี้บ่นเพราะว่าตอนที่กรมาออกกับพีพีคือนิ่งมากได้ครับตอนนั้นน่าจะแบบเขินๆครับอาจจะไม่ได้แบบเจอพี่นางนิ่งๆ ตอนแรกแล้วตอนหลังนั้นก็กล้าขึ้นนะสู้มือต้องสู้พี่ก็ชอบอ้อนแต่พี่ก็ชอบก่อนขอฉันได้ฝันอีกนิดได้หรือเปล่า ชอบอ้อนกับชอบก่อนชอบไหนมากกันแล้วคนนี้คือมันจะมีโมเมนต์เขินบ้างไหมกับคนเนี้ยเธอฉันจิ้นนะฉันจิ้นเธอ พี่เป็นสาววายท่านหนึ่งอ่ะสาววาย มันจะเป็นไปได้บ้างไหมฝั่งนี้เป็นแฟนได้ไหมคนเนี้ยนิสัยอย่างนี้เลยแต่อาจจะไม่ใช่เพื่อนเราก็ได้แต่นิสัยนี้เลยก็พี่เพชร พี่ดูมา ขำเลยเหรอ อาจจะยังครับ อาจจะยังนะเอางี้ก่อนที่จะตีกัน มาเป็นทีละข้อดีกว่าว่าจริงๆตอบถูกหรือผิดข้อแรกเมื่อโชกุนมาปรึกษากรเรื่องเดิมซึ่งกรเนี่ยพูดไปไม่รู้กี่รอบแล้วกรจะตอบว่าอะไรคำที่กรตอบคือคำว่ามึงเล่าให้กูฟังรอบที่ร้านแล้วผิดถ้าเป็นของจริงนะกรจะเงียบมันก็จะเงียบแล้วก็เพราะมันเล่าแบบเรื่องเดิมๆทั้งวันจริงนะแบบอันนี้ไม่ได้ด่าถ้าคุณพูดอันนี้ถ้าคุณเล่าเรื่องเดิมๆทั้งวันมันก็จะฟังต้องการเขาจะไม่ว่าเราอยู่แล้วถ้าเราแบบพูดฟังมากกว่าใช่โอเคข้อแรกถือว่าโมฆะละกันข้อที่สองเมื่อต้องไปทัวร์ด้วยกันแล้วโชกุนลืมเอาของมาแล้วจะต้องไปยืมของก่อนจะด่าว่าพูดว่ามึงลืมทุกรอบเลยกับคนที่สองคือไม่ให้ยืมจริงปะจริงพี่มันลืมทุกรอบทุกทีเลยก่อนว่ามันไม่ได้ลืมมันรู้ว่ามันนอนกับกรแล้วกรก็เอาไปแน่มันก็เลยตั้งใจจะไม่เอามาจริงไหมไม่บ้าโฟมล้างหน้ามีรอบไหนที่เอาไปเองไม่มีเลยจริงๆคือตั้งใจจะซื้อแล้วแต่ลืมตั้งใจจะแบบจะไปซื้อแต่ลืมยาสีฟันก็ยืมค่ะก็แค่2 อย่างเองค่ะ2 อย่างเองเท่ากับว่าถูกนะข้อเนี้ยปกติถ้าเป็นความจริงอ่ะมันจะให้ยืมทุกรอบครับก็เลยบอกว่าไอ้ที่บอกไม่ให้ยืมแล้วมันไม่มีก็เลยโดนตัดมันกลายเป็นจิ้นเข้าใจปะว่ามันไม่มีหรอกไม่ให้ยืมอ่ะรายการอะไรครับเนี่ยไม่จริงเราเข้าใจยังว่าทำไมพวกเราถึงเป็นสาววายแล้วข้อแรกคือเขาพูดเรื่องซ้ำๆจริงๆก็คือไม่พูดอะไรไม่ว่าใช่เห็นว่าแต่ละข้อเธอบ่นอะไรมาเราก็รับฟังเสมอแหละงงมากนี่คาราคาซังจริงปะเนี่ยข้อสุดท้ายถ้าไฟดับก่อนจะอุทานคำว่าคือกูอันนี้ยากเหมือนกันมีระหว่างเอาความจริงมันน่าจะเป็นคำหยาบที่มันอุทานแต่ที่2อันนี้เมื่อกี้มีแค่ชิบหายกับมีแค่โอ้ my god ชิบหายโอ้ my god อย่ามาค่ะไม่จริงอะไรคุณ2 คนตอบพร้อมกันว่าระหว่างโอ้ my god หรือชิบหาย1 2 3โอ้ my god เฮ้ยแล้วเขาเปลี่ยนทันตอนแรกเขาชิบหายไปแล้วเขาเปลี่ยนตอนหลังเลยว่าโอ้ my god ดีกว่าทำไมถึงเปลี่ยนใจโอ้ my god เพราะว่ามันไม่เคยพูดว่าชิบหายจริงแล้วปกติเขาพูดคำว่าอะไรแค่สัตว์โอเคเท่ากับว่าถูก2 ใน 3นะคะพานิวว้าวทำได้ดีเอางี้ก่อนที่จะไปมิชชั่นต่อไปขอเมาส์กันนิดนึงคือตะเกียบเนี่ยคุณโชกุนเขาบอกว่าเฮ้ยอะไรที่มันเป็นแบบข้อหลักๆเลยเขาบอกว่านี่มันจริงๆมันเก๊กนะมันเงียบฉันให้คุณว่าเขากลับว่าจริงๆแล้วถ้าโชกุนเนี่ยในใจของกรเนี่ยเรื่องที่ปวดหัวที่สุด
ของ ที่ โชกุน โช เหรอ กุนเป็น แล้วเราว่าเรื่องอะไร มันเบียวพี่มันเบียวพี่ มันเบียว จริง โห มันเบียว มีสถานการณ์ยกตัวอย่างความเบียวของเขาให้ฟังไหม คือก็ขออนุญาตเล่าเรื่องนี้เลยนะ มันเป็นเรื่องที่แบบคาใจก่อนมานานแล้ว คือเรารู้ทุกคนรู้ว่าโชกุนเนี่ยชอบเล่นเกมมาก แต่ว่าบางทีแล้วเนี่ยในชีวิตจริงเขาอาจจะไม่ได้แบบแสดงออกอะไรต่างๆมากมายเขาไปแสดงออกในเกม ในบทบาทสมมุติของเขา แล้วเขาก็มีแฟนในนั้นพี่ อันนี้ก็ออนพูดได้เลยนี่คือพาดหัวได้เลยนะว่าโชกุนมีแฟนแล้ว คนนี้แชร์นะครับว่าอาจจะไม่ใช่ชื่อโชกุนนะทุกคนแต่เขามีแฟนแล้วเขาจริงจังกับความสัมพันธ์นี้มากแล้วเวลาเขามาเล่าให้ก่อนฟังก่อนจะไม่สนใจเพราะแบบฮัลโหลมันเรื่องในเกม แล้วไง เขาก็เลยจะไปเล่าให้แบบพี่ๆช่างแต่งหน้าฟังอะไรเงี้ย แล้วพี่ช่างแต่งหน้าซัพพอร์ตไหม ซัพพอร์ตมาก ซัพพอร์ตอะไร แบบ ซัพพอร์ต โอ้เป็นเรื่องเป็นราวเลย เรื่องเป็นราวโคตรสนุกเลยคือคุณอ่ะโคตรชอบเลยเหมือนแบบหนังเรื่องนึงอ่ะแล้วคุณเล่นไปแล้วมันสนุกอ่ะ แล้วมันก็จะชอบแบบเอารูปโปรไฟล์แบบน่ารักใส่แล้วมันก็จะชอบให้ก่อนเลือกว่าถ้าเป็นมึงเนี่ยมึงชอบแบบไหนเพื่อที่จะไปตกตัวละครในเกมอีกทีนึง แล้วบทบาทของเราในนั้นเป็นยังไงโชกุน บทบาทนั้นเหรอครับก็พูดตรงๆนะเรื่องนี้คุณเก็บความลับมานานมากแต่อีกรมันพูดออกมาละคนเลย อีคุณนี่ตลกมันพูดออกมาชอบ เวลาคุณเล่นเกมทุกเกมที่คุณเล่นใช่ไหมครับคุณจะแบบไม่ให้ใครรู้ว่าเป็นโชกุนพ็อกซี่เด็ดขาดเด็ดขาดเลยคุณโคตรแบ่งเส้นของโชกุนพ็อกซี่กับคนในเกมอ่ะเพราะว่าถ้าคนรู้มันก็จะแบบ ไม่ดี มันจะมีใครแอดมาเต็มหมดเลยมันไม่ไพรเวทครับแล้วมันก็จะมีฟีลแบบว่าคุยกันในเกมอะไรเงี้ยพิมพ์คนในเกมเหมือนแบบโลกออนไลน์ แอปเสียงมีแอปเสียงมีแอปเสียงไหม ไม่มีแต่คุณแบบไม่ได้ เป็น แบบ การ ว่า พิมพ์ เป็นการพิมพ์ เป็นการพิมพ์อย่างเดียวเลยใช่ครับผม แล้วคุณก็มีแฟนในนั้น เป็นแบบเป็นโรแบบคู่รัก แต่ว่าคือเราก็ไม่ได้รักกันในชีวิตจริงของเราอยู่แล้ว เข้าใจ ใช่ แค่อยู่ในเกม ใช่มันเป็นแค่ในเกมเหมือนแบบตัวละครตัวนี้อะไรเฉยเวลาแบบมีแฟนในเกมอ่ะมันจะเป็นฟีลว่าเขาจะให้ของเราเยอะ เข้าใจ แบบสมมติคุณอยากได้ปีกอย่างนี้ใช่ไหมคุณบอกว่าอุ้ยปีกอันนี้น่ารักอ่ะ เขาก็เลยให้ปีก เรา อ้าวก่อนแล้วเวลาโชกุนมาเล่าอ่ะคือเขาจะเล่าให้ก่อนฟังว่าอะไรวันนี้ได้ปีกด้วยอะไรอย่าง ห เงี้ ลั ย ง เหร ๆเขา อ จะไม่เล่าแล้วเหมือนที่ก่อนบอกแบบว่าอะไรน่ารัก รีแอคยังไงดีให้แบบอีกฝ่ายหนึ่งจะรู้สึกว่าเรารักเขาอะไรแบบนี้ เอางี้เรามาเริ่มมิชชั่นที่2เลยเพื่อไปดูว่าจริงๆแล้วมันมีเรื่องคาใจอะไรไปมากกว่านี้ เชิญค่ะ ช่วงขึ้นสังเวียน เราจะมีโหลคำถามให้ทั้งสองคนได้เผากันผ่านคำถามที่เตรียมเอาไว้ให้ ระหว่างที่ทำการแบทเทิลถ้าต้องการให้อีกฝ่ายหยุดพูด เราสามารถยกป้ายมิวได้ทันที แต่ละคนจะมีสิทธิ์มิวได้คนละ1 ครั้ง เชิญเปิดข้อแรกมาเลยค่ะ ใครจะจับก่อน ถ้าอีกฝ่ายจะนกในความรักคิดว่าเพราะนิสัยอะไร เริ่มเลยค่ะ เพื่อนเราจะนกก็นกเพราะอย่างนี้ยแหละ นกเพราะอะไรใครจะเริ่มก่อน ก่อนเริ่มก่อนก็ได้ครับ เออ เขารู้สึกว่าถ้าโชกุนจะนกในความรักเลยหรือจะโดนทิ้งเนี่ยน่าจะเพราะว่ากุนแบบเป็นคนแบบอาจจะจู้จี้จุกจิกนิดนึงอาจจะเป็นคนงี่เง่าแน่เลย เอ้ย อาจจะแบบเอาแต่ใจตัวเอง แล้วเชื่อว่าจะไม่ค่อยยอมเขาไม่ว่าเราจะผิดหรือเขาจะผิดกุนก็จะคิดว่าตัวเองชนะตลอด จริงไหมจริงไหม จริงจริง โด มาก นมันเข้าตัวหมดมันก็ จริง ไม่กล้าเถียงหรอก อุ้ยชอบยอม เรายอมรับหมดเลย แล้วตื้อได้สมมุติว่าคือจะไม่ยอมปล่อยให้เขาไปอ่ะ เฮ้ยเพิ่งรู้เยอะไปปะ สมมุติว่าเขางี่เง่าใช่ไหมครับแล้วโดนอีกฝ่ายหนึ่งทิ้งไป แต่เขาก็จะพยายามให้เขากลับมางอเขาทั้งนั้นที่เขาเป็นคนผิดเองนึกออกไหม ชัวร์ คือแบบเธองี่เง่ามากอะไรงั้น เราไม่คุยกับเธอแล้ว จะไป แต่สุดท้ายแล้วจะไปแต่ก็แบบอยากให้เขาแบบยังไม่ให้เราไป อยากให้เขาง้อ อยากให้เขาง้ออยู่ดี ก็จะเป็นความงี่เง่าส่วนตัว เธอมีอะไรจะเถียงไหมโชกุน ก็รู้สึกว่าที่พูดมาตรงหมดเลย คุณกรณ์ในฐานะที่เป็นเพื่อนคุณคิดว่ามีแนวทางพัฒนาไหมในเพื่อให้เพื่อนเราสามารถเจอคู่เราไปกันต่อ เพื่อนเราสามารถแบบเลิกนิสัยนี้ได้ไหม เลิก คุณว่า เลิกนิสัยนิถาวรไม่น่าเป็นไปได้ ไม่น่าเป็นไปได้ เพราะน่าจะเป็นนิสัยส่วนตัว แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดี เพราะก็รู้สึกว่ามันอาจจะมากับความแบบใส่ใจ มากับความที่เราทุ่มเทกับความรักเรารักจริงเรารักจริง รัก ตบหัวแล้วรูปหลังมาก ใช่ สมมุติว่าก่อนเนี่ยจะมีแฟนที่เป็นลักษณะนี้ เธอว่าเธอรับอิเลเมนต์แบบนี้ได้ไหม เอาจริงๆอย่างแรกเลยก่อนอาจจะไม่ค่อยถูกจริตสักเท่าไหร่ครับแบบว่าถ้างี่เง่าหรือว่าตื้อเกินไปอ่ะหรือแบบเอาแต่ใจตัวเองแบบใช้อารมณ์เป็นหลักไม่ใช้เหตุผลอะไรเงี้ยสมมติถ้าทะเลาะกันหรืออะไรเงี้ยจะใช้เหตุผลสู้ไม่ได้ มันจะไม่ยอมอยู่ดี มันจะ ก็ เถียง เถียงมาด้วยอารมณ์หรือว่าเถียงมาแบบแล้วไงต่ออะไรเงี้ยแล้วก่อนเป็นคนแบบเวลา ไม่ละอย่าง เรื่องจริงจังเราจะใช้เหตุผลเยอะ มันฟังขึ้นมากอะไรเงี้ย เอ้า มันฟังขึ้น ไม่บางทีมันก็พูดไป
เอาจริงๆว่ามันชอบสอนไม่เข้าเรื่อง เอ้าก็มันเป็นเรื่องของวุฒิภาวะแล้ว ไม่เกี่ยวกับวุฒิภาวะครับบางทีมันแบบพูดออกมาแบบทำเป็นแบบว่าเหมือนมีความรู้มากๆ เหมือนอยากได้เป็นฐานันดรว่าเป็นแบบ ฐานันดร เรียนสูงเรียนแพทย์บางอย่างมันไม่จำเป็นต้องใช้เหตุผลขนาดนั้นหมายถึงว่ามึงก็ไม่จำเป็นต้องมาอธิบายเป็นนี่ขนาดนั้น ไม่ต้องตรรกะทั้งหมด ไม่ต้องตรรกะทั้งหมดทุกอย่างคือมันจบง่ายๆก็พอ แต่เวลากูให้เหตุผลไปแล้วมึงเถียงกลับมาแล้วมันแบบมันก็ยิ่งแบบโมโหแล้วกูอยากพูดเยอะๆอีกไงแล้วมึงก็ไม่ฟังไง คือเอาจริงๆป่ะบางทีอ่ะทุกคนอาจจะคิดเหมือนกุลเพราะเวลากรมันอธิปรายอะไรต่างๆ มากมายเป็นวิทยากรมากมายแต่ว่าคนอื่นเขาไม่พูดกุลเลือกที่จะพูดให้เอง คือคนอื่นเขาอาจจะแบบไม่กล้าหยุดก่อนแต่ คุณ คุณ มัน เป็ จะ น ช ค อน บ ที่กล้าหยุด กุลจะเป็นตัวแทนนั้นเองแล้วก็จะทะเลาะกับมันเอง แล้วคำถาม แล้วอันนี้เป็นข้อที่ทำให้เขานกไหมหรือมีอย่างอื่นอี อ๋ ก อกุลว่าคนอื่นเขามองมันแบบเจ้าชู้ แล้วเขาจะชูไหมแล้วเขาจะชูไหม แต่คนที่กุลมองมันนะมันเป็นคนที่ flirting แอบว่าเราจริงเหรอ ไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้แต่เป็นคนแบบว่า บริหารเสน่ห์เหรอ ที่ มี บอก ควา มั ม นขี้เก๊กแล้วมันจะแบบว่าคิดว่าตัวเองแบบคิดว่าตัวเองหล่อมากอะจริงๆแล้วแบบเวลาอยู่ มันจะรู้สึกว่าโอ้ก็ ชอบอีสองคนนี้เฮ้ยแกสองคนดีมาก จริงๆ พี่พูดเลยนะ สมมติว่าถ้าแกไม่ได้เป็นไอดอลแล้วแกมาทำรายการด่ากันหนักดัง เอางี้ก่อนว่าก่อนอาจจะยอมรับในส่วนแรก ส่วนไหนส่วนไหน ก่อนไม่ได้ตั้งใจที่จะบริหารเสน่ห์หรือ ใช่ เฟลิ ใช่ ร์ตไงไม่ได้ตั้งใจไง เขา อันนี้ เขา ไม่ ไม่เสน่ห์เอง คุณขอแก้ตัวให้มันก่อนนิดนึง โอเค คือคุณรู้จักมันดีมันไม่ได้เป็นคนแบบว่าหลายใจหรือเจ้าชู้อะไร แต่ด้วยความที่ด้วยนิสัยมันเป็นคนที่แบบชอบมองกระจกชอบอะไรอยู่แล้วอะมันแบบรักตัวเองอะ มึงก็เจอกูในกระจกค่ะ เป็นคนรักตัวเองค่ะบางทีคุณมองมันในกระจกคุณเห็นมันมองผ่านกระจกมันอยู่อย่างเงี้ย คนที่หล่อขนาดนี้เป็นของคุณนะ อะไรคือเนี้ยคือแบบว่ามึงรักตัวเองดีเนาะ ไม่แล้วนี่คือเหตุผลที่เขาจะนกเหรอ ใช่คนจะเป็นถึงว่าเขาจะหาว่าแบบเจ้าชู้อย่างเงี้ย แต่จริงๆไม่ใช่ มันเป็นภาพลักษณ์เฉยๆ คุณกรณ์ได้เวลาคุณแก้ตัวคุณเป็นอย่างนั้นอยู่กี่เปอร์เซ็นต์ ผมชอบเวลาเราด่ากันแล้วเราจะตบหัวก่อนแล้วค่อยรูปหลังทีหลังนะเราแก้ตัวให้กันและกันอะไรเงี้ย คุณอยากแก้ตัวไหมคุณยังไงอะ ก็ไม่แก้ตัวก็เชื่อว่าเราก็สนิทใจกันจนแบบรู้กันแล้วมันก็รู้จริงว่าก่อนอาจจะไม่ได้แบบหลายใจจริง มันไม่เป็นคนอย่างนั้น แต่อาจจะแบบอาจจะแบบชอบคุยชอบพูดหรือเปล่าหรืออะไรแบบเนี้ย เฟรนลี่ friendly คุณเรียกว่าเฟรนลี่ไหมหรือไม่ใช่ ก็นิดหน่อยนะก่อนนะชอบแบบเลเบลตัวเองว่าเป็น introvert แต่ไม่รู้จริงหรือเปล่ามือขำเลยมันชอบไม่เชื่อว่าก่อนเป็น introvert แต่ก่อนรู้สึกว่าที่ก่อนชอบพูดหรือชอบคุยเนี่ยเพื่อที่จะแบบก้าวข้ามผ่านความ introvert ไม่ให้มัน เข้า แบบ ใจ ไม่ให้เราเงียบเกินไป คือมันเกิดความพยายามขึ้น ใช่มันเกิดความพยายามขึ้นมาไม่ใช่ energy ระดับ เขาบอกเขาพยายาม แล้วจริงๆอะมันเป็นเพราะว่าสนิทกับโชกุนด้วยป่ะ มันเลยทำให้เราพูดเยอะกว่า อาจจะด้วยแล้วก็มันก็รู้เรื่องราวหลายๆเรื่องอะไรเงี้ย ฉันอยากรู้อันนี้ว่าเธอว่าเพื่อนเธอเหมาะกับคนแบบไหน โอ้ สมมติว่าแบบเขาจะ สมมติว่าเขาจะมีคนรัก ทั้งคู่เลยเหมาะแบบไหน มันชอบคนแบบหมวยอินเตอร์อันนี้คือ appearance ก่อนภายนอกก่อน แต่ว่าคือเรื่องนิสัยเนี่ยคุณไม่แน่ใจนะเพราะว่าคุณว่าต้องเป็นคนที่ใจเย็นแล้วก็เป็นคนที่ไม่ได้คิดเล็กคิดน้อยเยอะเกินอะไรเงี้ยคุณเชื่อว่าใครที่แบบเป็นคู่ของมันหรืออะไรก็ตามอ่ะต้องมีการหึงกันเกิดขึ้นบ้างแน่นอน เพราะเขาเป็นคนเฟิร์ตี้ เขาเป็นคนเฟลร์ติ้งแบบมีเสน่ห์อะไรเงี้ย ชาร์มมิ่งเนาะ ชาร์มมิ่งแล้วเขาก็บริหารเสน่ห์ตัวเองเป็นอย่างเงี้ยบางทีมันแบบทำให้คนอื่นมองว่าอุ๊ยเขาชอบกูจริงปะเนี่ย เขาคิดไปเองหรือเปล่า อย่างนี้ อาจจะมีผู้หญิงแบบไปตกแบบโดนเขาตก โดน ไม่รู้ ตก ตัว โดนตก แสดงว่าต้องดูใจเย็นหน่อย ไม่คิด เข้าใจโลกชิวๆแล้วถ้าเป็นโชกุนนะก่อน ก่อนเห็นด้วยว่าคู่ของโชกุนจะต้องใจเย็นมากๆ เหมือนกัน แล้วแต่ว่าต้องเป็นขั้วตรงข้ามกับโชกุนหมายถึงว่าแบบไม่ใช่อารมณ์เลยครับ ลอจิก เอาก็เราไง ก็เรา เราก็ลอจิกไง ก็ใช่เพราะว่าก่อนคิดว่าถ้ามันเป็นแบบทางเดียวกันอ่ะมันจะยิ่งแบบไปกันใหญ่เลยเนอะ แสดงว่าก็ได้เหมือนกัน แต่อาจจะต้องไม่ใช่คนชาร์มมิ่งมาก อาจจะไม่ใช่คนแบบเฟลร์ตี้มาก เพราะโชกุนจะหึง อ๋อเขาขี้หึงเหรอ มากแบบเหลือรังเลยอ่ะพี่ มึง จริงๆจริง เอางี้เอาเรื่องที่รู้สึกว่าอันเนี้ยมันไม่น่าจะหึงอ่ะ ๆคือบางทีเขาอาจจะไม่ได้เป็นคนแบบจี้เองนะแต่จะมีแบบทางอ้อมว่าแบบเพื่อนเขารู้จักกับคนนี้อีกทีนึง แล้วก็ไปถามอีกทีนึงว่าเขาทำอะไรไม่ดีหรือเปล่า ใส่ข้อมูล สายสืบ ไอ้กูมีคนบอกว่าเหมือนพีพีมาก ไม่เคยนะ ไม่เคยใช่ปะ ใช่ครับ กูเลย เหมือนไหมต้องถามคุณกรณ์คุณกรณ์จะทั้งคู่แล้ว ก่อนว่ามีความ มีความ แล้วพี่พีกับโชกุนก็เป็นคนบริหารเสน่ห์เหมือนกัน อ่า อันนี้คือด่าคนอื่นแต่มันก็คือเรื่องจริงเหมือนกันแบบเขาเรียกอะไรเช็คเรตติ้งอ่ะเช็คเรตติ้ง หน่อย จะชอบเช็คเรตติ้ง กูชอบมากเลยคู่เนี่ยคือแบบซัดกัน ไม่ หนัว รู้เสน่ห์อาจจะแรงด้วยตัว โอ๊ เอย ง ไม่ต้องเช็คมันก็ออกมา ใช่ครับ จะมีเสน่ห์มากมายจะน่ารักไปไหน ไปข้อ 2 เปิดมาเลย
ถ้าต้องเถียงสู้กันจะเลือกใครในวง1 คนมาเป็นแบ็กอัพเว้ย เริ่มเลย สมมติต้องแข่งกันปุ๊บ คุณจะเลือกใครมาเป็นแบ็คในการเถียงเริ่ม ถ้ากุลจะเลือกอองรี เพราะอะไร อุ้ยคิดเหมือนกัน อองลีดูนิ่งมาก จริงอองลีดูไม่เถียง ทั้งสอง อะ คนเลือกอองลีทั้งหมด เฮ้ยทำไมอ่ะ คุณก่อนนะ คุณว่าอองรีเป็นทีมคุณบ่อย เมื่อกี้คือตัวแล้วนะ เพราะว่าตัวใหญ่มาก โอ้ย1-0 เอาพูดจริงๆทุกคนอาจจะคิดว่าอองรีนิ่งแต่ว่าเวลาอยู่ด้วยกันนะอองรี พูด พ่นแรงเลยอะ ใช่ แรงเลยล่ะหรือว่า แรงเลยล่ะ ใช่ใส่แบบเต็มบบอ่ะ ทีมคาราเบลอ่ะ อย่างอองลีนี่เขาเป็นแบบเป็นสายแบบพ่นหรือเป็นแบบ1 ประโยคเราเชื่อดเลย อองรีมันชอบเล่นบทแบบว่าลูกหาบ เข้าใจ จริงกุลเอาเลยกุล อ๋อซับ กุลดูก่อนกุลคือมันจะให้กุลเป็นคนที่พูดคำพูดนั้นออกมา แต่มันจะเป็นฟีลว่ากุลดูมันกุลอะไร แต่ เงี้ มัน ย พุชมัน แต่ พุ มัน ชเรา แต่ก็เป็นสายซับที่ ตัว ดี เสียมซับที่ดีครับ แล้วคุณกรณ์ทำไมถึงเลือกอองลี คิดว่าอองลีน่าจะปากแซบที่สุดเหมือนกันครับ ใช่ อะไรแบบ ลอง กล้าพูดอะไร ดูไม่ออกเนอะ เพราะว่าถ้าเป็นกรกับโชกุนทะเลาะกันจะเป็นอองลีนี่แหละที่แบบเสียมแต่ก็จริงอยู่ที่มันอยู่ทีมกุนมากกว่า แล้วใครอยู่ทีมเราก่อนใครอยู่ทีมเรา ไม่เคยมีเลยพี่อันนี้ อะไรอ่ะ บอกว่าไม่มี วิก คน เตอ อยู่ ร์กันอะไรก็ไม่เอาเลยคิมก็ไม่เอา ไม่มีเลย ทีมช่างหน้าช่างผมก็ไม่ ทีมกุนหมดเลย ทำไมคุณคิดว่าทำไมเขาถึงเป็นทีมคุณ ก็ไม่รู้ว่าอาจจะเพราะว่า พอทุกคนคิดแบบเดียวกับกุลไง ไม่รู้อย่างวันเนี้ยที่เราเถียงกันเราด่ากันอะไรอย่างเงี้ยพอกรด่ามันปุ๊บทุกคนเงียบเลย พอกุลด่าปุ๊บทุกคนเอาเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำไมวะ เวลาพวกคุณด่ากันอะพวกคุณเวลาเรื่องจริงจังอะไม่ค่อยด่ากันหนักมากเราแบบพอจริงจังแล้วก็จะถ้าทะเลาะกันจริงจังจะเงียบทั้งคู่ อ๋ออันนี้มันติดเล่นไง ความ ติด ซีรียส เล่น แต่พอติดเล่นอะคุณอาจจะแบบเขาเรียกว่าอะไร คน มี เมา คา มัน รมกว่าตลกกว่ามุกฮากว่า แต่ของกอนเวลามันด่ามา เข้าใจ อย่ง มัน งี้ มี ย ความจริง มันจะเปิดคอน มันจะ แก่ ฝืด เข้าใจ ด่าปุ๊บแป๊กมันก็จะเงียบแล้วมองหน้ากัน แล้วก็ข้าม แล้วก็หึอย่างเงี้ยทุกคนจะหึอันนี้แรงยังกูเจ็บยังอย่างเงี้ยกูถาม ก่อนแล้วก็เศร้าไหมที่ไม่มีคนที่คนเงี ก่ ย อน บ ไม่เศร้าหลังๆก่อนแบบเริ่มอยู่ในบทตัวเองแล้วพี่คือรู้แล้วว่าเราพูดไปแม่งไม่มีใครขำแน่ เราคาแรคเตอร์เรา เราเป็นคาแรคเตอร์เลยแล้วคาแรคเตอร์ฝืด อ๋อ Character ซึ่งเรา awkward accept แล้ว accept แล้ว มันเลิศ คือเราก็ชัดเจนในแบบ เลิศดีละ แล้วเมื่อกี้ที่คุณบอกว่าเวลาเคยทะเลาะกันจริงๆอะแล้วเราคุณดีกันยังไง ไม่พูดเว้ยมันคือเงียบจนกว่ามันจะแบบ จะเย็นเหรอ ลืมๆไปเองอะไรเงี้ย เงียบๆแล้วก็คือข้ามๆแล้วก็ต้องมีคนหนึ่งที่ต้องเข้าไปคุยกับอีกคนหนึ่งก่อน ส่วนใหญ่จะเป็นใคร กูไม่รู้ว่าอะไรคือแบบเริ่มคุยก่อนหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าคือเหมือนแบบสุดท้ายแล้วบริบทหรือว่าสถานการณ์ณเวลานั้นก็แบบทำงานด้วยกันพอดีอะ อ๋อมันทำงาน มันก็ต้อง คุยกันอยู่ go ดี on จู่ๆก็จะมีเหตุการณ์ที่บางคนในวงหรือพี่ๆช่างแต่งหน้าทำตลกขึ้นมาแล้วก็หัวเราะแล้วแบบเสื้อพอดีแล้วก็เราเผลอ แล้วก็ ร่วมทีม หา กันพอดี ย แล้วมันเหมือนแบบ ค่อยๆ มันเกิดคอนเนคชั่น ใช่ เธอทะเลาะนานสุดกี่ถึงวันไหม ไม่เคย ไม่เคยข้ามวัน แป๊บเดียวครับไม่เคย แป๊บเดียวออกงอนๆเล่น ใช่ครับ ยก ถ้าต้องเลี้ยงสัตว์ด้วยกันคิดว่าใครจะเป็น good cop or bad cop ฟิลแรงลิงไรเลี้ยง สัตว์ ลู เลี้ย ก ง อ่ะ คุณว่า good cop ทั้งคู่นะหมายถึงว่า ลูกสปอยชิบหายไว้ว่ากันหมด ลูกโตมาใจแตก ๆสปอยกันหมดคือไม่มีใครเป็นแบดเลย จริงเหรอไม่ดุแสดงว่า เขา เป็นคน ว่ามัน ไม่ดุ แบนนะ หรือกอนแบด เราวะอยู่ที่ว่าเป็นลูกชายหรือลูกสาวครับ หมามันอาจจะไม่ได้มีแบบ กูดคอปแบดเขาขนาดนั้น ปัญญาหรือสติขนาดนี้ด่าเฮ้ยสวยแล้วโดนแล้ว โคตรเลวเลยอะ โดนแล้วขอโทษครับ ไม่ใช่ก่อนเลี้ยงหมา ทุกตัวเขา หอนน มีชีวิต ก็รู้ จิตใจนะเว้ย ก็รู้ แต่ว่าหมายถึงว่าแบบ หมายถึงว่าเขาไม่ได้มีความซับซ้อนทางต่างๆขนาด ใช่ นั้น เข้าใจเธอ ที่การเลี้ยงดูตอนเด็กเนี่ยมันจะส่งผลในอนาคตที่แบบจะเห็นชัดขนาดคนอะไรเงี้ย ใช่ เพราะฉะ แต่ นั้น คือเป็นสายใจดีทั้งคู่เหรอทั้งคู่อะ กูน่าจะใจดีครับกูน่าจะอยากเลี้ยงให้แบบ สนิทกัน เพราะตัวเองแบบเอาแต่ใจของคนก็ Oh my god คิดว่าลูก ทำไมมันวนมาด่ากันอีกแล้วอะ คิดว่าอยากจะตามใจลูกอะไรเงี้ยป่ะ ถ้าเรื่องลูกที่เป็นมนุษย์จริงๆนะครับจริงๆไม่ออกเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นน้องหมาคุณตามใจสุดๆเลย ใช่ แต่ถ้าดุ โอเค ถ้าเวลาดุก็ดุนะครับหมายถึงว่าไม่ได้แบบสปอยมากๆอะไรเงี้ยเวลาคุณไปห้างหรือไปอะไรคุณเจอเสื้อผ้าหมาคุณซื้ออย่างเดียวซื้อใส่ซื้อใส่ให้น้องอย่างเดียวเลย คือรู้สึกว่าอยากดูแลเขา ใช่เขาอยากดูแลอยากให้เขาแบบคนสวยๆอยากให้เขามีของใช้ดี ก็ดูจะเป็นกูด คุณมีสิทธิ์เป็นกู๊ดคอปอ่ะ ใช่ครับ พี่กรณ์อาจจะเป็นแบดคอป ซึ่งเวลาคุณมีคนรักอะคุณก็เป็นสายนี้ปะคือสายดูแล ด้วยครับผม ละเอียดอ่อนนี้เหรอ ชอบดูแลคนนะ เราเคยดูแลเขาไหม คุณไม่รู้ว่าบางทีคุณไม่รู้ว่าสิ่งที่คุณทำมันคือการดูแลไหมแต่คุณรู้สึกว่าเรื่องเล็กน้อยที่คุณเห็นบางทีมันแบบคุณนึกออกเรื่องนึงสมมติแสงส่องหน้ามันอะไรเงี้ยคุณก็จะแบบถ้าบังได้ก็บังให้อะไรเงี้ยหมายถึงว่าไม่ใช่แค่มันนะถึงทุกคนเลยเงี้ยหมายถึงหรือว่าแบบเสื้อยับหรือว่าอะไรวะเนคไทหรืออะไรเงี้ยผมบีดอะไรเงี้ยคุณก็จะแบบ ก็เป็นคนดูแลช่วยดูแล อันนี้ทุกคนในวงนะครับ จริงไหม จริงครับ แต่ทำกับทุกคน ทำทุกคนครับ อะ
มาข้อสุดท้ายสิข้อสุดท้ายสิ สาวายฟิน สาวายฟินชอบ ฟินแฟดเรทคะแนนความขี้หงุดหงิดของอีกฝ่าย พร้อมเล่าเหตุการณ์ประกอบ เชิญทั้งคู่เลย พวก ค่ะ คุณขี้หงุดหงิดไหมทั้งสองคน ก่อนว่าแล้วแต่เบสไลน์ของอารมณ์ของโชกุนในวันนั้นเลยครับบางทีมันก็จะแบบอารมณ์ดีมากๆเลยเล่นอะไรไปมันก็จะไม่หงุดหงิดมันก็จะออกแนวขำซะมากกว่าเลยครับแต่บางวันถ้ามันมาแบบด้วยอารมณ์ที่แบบบู ตัว ด จอยเหรอ อารมณ์บูดมันก็จะแบบหงุดหงิดตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วเรามีวิธีการแบบเข้าหาเขายังไงไหมเวลาเขาอารมณ์หรือว่าปล่อยเลย ปล่อยนะมันปล่อย ปล่อย เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเองมันก็จะแบบขำถ้ามันขำอะไรสักอย่างขึ้นมามันก็จะแบบเริ่มดี เหมือน ขึ้น จุดติด ก็ต้องแบบใช้เวลา ต้องจุด เราคุณคนนี้ล่ะ ขี้หงุดหงิด ก็ง่าย อาจจะ เหมือนกัน มีก็ อาจจะแบบ มีครับก็พอ ง่าย มีอะไรเงี้ยบางเรื่องอาจจะเรื่องร้อนหรือว่าแบบเรื่องเหงื่อแตก อืม อะไรเงี้ยเป็นเรื่องปกติของแบบคนทั่วไปแล้วครับ อืม เอางี้ที่อยากถามว่า2คนพอรู้ป่ะว่าอะไรที่เพื่อนเราอ่ะมันจะโดนเส้น แบบ โดนเส้นหงุดหงิด อันเนี้ยคื เรื่องเนี้ยเพื่อนเราอย่าไปยุ่งเรื่องนี้กับเพื่อนเราแตกแน่นอ ก็ น เราจะหงุดหงิด คุณก่อนก็ได้ อ่ะ มันเป็นคนรักตัวเองมากอย่างที่คุณบอก โอ้สร้างภาพ รักหน้าตัวเองมากคิ้วตาจมูกปากฉันรักเหลือเกินอะไรเงี้ยเป็นฟีลว่าห้ามโดนห้ามโดน ถ้าที่มันไม่ดีถ้าที่มันไม่ดี อย่าเพิ่งให้กูพูดก่อนนิด เฮ้ย เดียว คุณมีสิทธิ์พูดในสิ่งนี้ แหมแล้วที่อันนั้นน่ะ ขออนุญาตใช้สิทธิ์ครับ เฮ้ยคุณหยุดพูด นานๆทีมีคนใช้สิทธินะ ตอนนี้ชาวแฟนคลับก้อยนัตตี้รีมเนี่ยคือมองกรเป็นชาวรักตัวเองแล้วขนาดนั้น มันก็ดีแล้วไงเรารักตัวเอง ไม่ก่อนมีเหตุผลไอ้เรื่องที่ห้ามโดนเรื่องที่แบบเซนซิทีฟเนี่ยเพราะแต่ก่อนเคยมีสิวหนักมาก เป็นคนหน้า แบบ เซนซิ จริ ที ง พูด ฟ ให้อยู่ขอโทษ ก็เลยแบบว่าจะเขาเรียกอะไรอ่ะถ้าไม่จำเป็นโดนหน้าก็ไม่อยากให้โดน จับหน้า ซึ่งใครวะที่อยู่ดีๆเขาต้องมาโดนหน้าเราโดยไม่จำเป็น ไม่รู้ก็มีแบบว่า เหมือนแกล้ง เล่น อ่ะ กัน เล่น หรืออะไรเงี้ยใช่ เอาเราสมมติ กวนๆเนี่ย สมมติก้อนมีคนรักแมวมีคนรักเขาจับหน้าก่อนได้ไหม เอาก่อนยอมถ้ารักก็ยอม ก็จะอย่างนี้ไหมดีๆล้างมือยัง ไม่ครับ ก้อนได้เวลาเอาคืนละ โอเค น่าจะเป็นอะไรก็ตามที่ทำให้มันแบบเหนื่อยมากๆอ่ะใช่ปะแบบจะ ถา เป็ ม น กูทำไม เพราะมันก็น่าจะหลายเรื่องเหมือนกันเลยครับ ว่า หลายเรื่องเลยเหรอ ถ้าก่อนแกล้งมันแบบว่าไม่ค่อยมีอารยะเท่าไหร่อ่ะแบบว่า เช่น แต่ก่อนชอบก่อนเป็นอะไรไม่รู้ตอนนั้นก็เด็กๆก่อนชอบแบบโยนทิชชู่ใส่เพื่อนอะไรเงี้ยครับ แล้ แล้ว ว มันมีอารยะ ไม่แล้วทิชชู่อ่ะมันล่วงลงไปในจานข้าวของโชกุนมันด่าก่อนยับเลยมันแบบ จริงเหรอ คือเราไม่ชอบความสกปรกถูกไหม อันนี้คุณพูดได้ไหมครับ ได้นี่พูดได้แล้วเป็นหมดยกกันนะ ชี ละ อ่ะเป็นคนที่แบบ ชีมาละ เล่นพิเรน เล่นพิเรนเยอะ อ๋อ พิเรนมากเมื่อวานก็เพิ่งด่ามันไป คือเมื่อวานไปทำขนมไทยกันมาคือโอ้ยกูหงุดหงิดอ่ะ มันไม่ผิดเว้ยเอาจริงๆแล้วอะ ไม่ใช่ผิดเว้ยแต่แบบ แล้ว ความเป็นมนุษย์อ่ะ เอาแล้ว ความถูกต้อง ทำไม ไม่คือเขาคุณป้าเขาก็จะเอาแบบส่วนผสมมาให้เราใช่ไหม แต่ในกล่องนั้นอ่ะเขาก็เอาไปทำขายของเขาทำขายเป็นแบบอาชีพเขาในนั้นน่ะ ซึ่งเราไปทำรายการเราไปทำถ่ายรายการมาซึ่งเขาให้ทำขนมให้กันเลยฟิลนี้แบบอ่ะอันนี้ชิ้นหนึ่งอันนี้ชิ้นหนึ่งมาปั้นมาทำเป็นอะไรนะจ่ามงกุฎทำเป็นอะไรใช่ไหมครับแต่ของกรอ่ะทำของตัวเองเสร็จปุ๊บเอาอันอื่นมาเล่นอีกเป็นยำทำเป็นก้อนๆเป็นดังโง่เป็นอะไรเงี้ยคุณถามว่าโอเคงั้นทำเสร็จแล้วมึงกินไหมเพราะว่าถ้าไม่กินก็ทิ้งไปอยู่ดีแล้วของที่เขาแบบไปหล่อเทียนอะไรให้มันหอมไปทำไปปั้นเลยให้มันนวดให้มันนุ่มเลยมามึงเอามาเล่นได้ไงเขาเอาไว้ขายอะไรเงี้ย ก็เลยด่ามันกลับบอกว่าถึงกูไม่เอามาเล่นนะเขาก็ไม่เอาไปขายต่อหรอกถูกป่ะ ก็ไม่ใช่เอาไปขายต่อซึ่งถ้ามันอยู่ที่เดิมเขาก็สามารถเอาไปปั้นแล้วทำเป็นชิ้นนั้นเพื่อขายลูกค้าเขาต่อได้รวมถึงที่ผ่านมามันมีแบบพอทำอะไรเสร็จปุ๊บมันคิดทุกอย่างเสร็จแล้วอ่ะมันก็จะแบบพวกคุณเป็นแบบแข่งกันต่อเลโก้ฟิวๆนั้นใช่ไหมทุกอย่างเสร็จปุ๊บอะให้มันอยู่ที่เดิมของมันแค่เขาเก็บเป็นระเบียบดีกว่า แต่มันแบบทำลายเลโก้โยนอะไรเงี้ยปุ้งปิ้งใช่คุณเลยบอกว่ามึงจะทำลายทำไมคือถึงแม้ถ่ายรายการเสร็จแล้วอะก็ให้มันอยู่ที่เดิม ไม่ก่อนชอบแพ้เสียงในหัวตัวเองไงพี่ ฉันว่ามันติดเล่นเป็นเด็กแบบexplorer อ่ะเป็นเด็กแบบ อ๋อใช่ อยากรู้อยากเห็นจังเลย ไอโชกุนก็แบบ ก็ ทำ พี่ อะ เห็น ไร เรื่องหนูคุณไหมไอ้ที่มันเอาขนมไทยของคุณป้าเขามาทำดังโง่อะในชิ้นนั้นอะทำได้ตั้งหลายชิ้นอะขายได้ชิ้นละกี่บาท เอาแล้วไง เอาแล้ว ชอบมาก ที่เอามาเล่นอะแล้วใครจะกิน มึงยังไม่ยกเลยนะกูยกอยู่คนเดียวเนี่ย กูพูด มันพูดอยู่คนเดียวไง พูดสิ ไม่มีอะไรจะพูดเล่า เอางี้อ่ะนี่ทะเลาะกันมา4ข้อแล้ว ครับ เอาจนถึงตอนเนี้ยผ่านทะเลาะผ่านนู่นผ่านนี่ทำไมถึงยังถือว่าเป็นคนที่ สนิทกัน กันมาก ก่อนว่าคนที่สนิทกันคือคนที่รู้จักกันมากๆครับแล้วรู้จักกันมากๆเนี่ยมันจะต้องเห็นกันในหลาย ๆ มุมไม่ใช่แค่แบบว่าตอนที่แบบแฮปปี้ที่สุดหรือตอนที่ทุกข์ที่สุดเหนื่อยที่สุดตอนทะเลาะกันความคิดเห็นไม่ตรงกันอะไรแบบเนี้ยมันก็จะเห็นนิสัยกันมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายเราก็ต้องอยู่ด้วยกันอยู่ดีอ่ะ
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเราก็รู้จักกันมากๆแล้วมันไม่มีอะไรที่มันจะแบบ คื แย่ อ ไปกว่านี้แล้ว รู้ไส้รู้พุงกันหมดแล้ว เขาเรียกว่าเป็นคนที่รับสิ่งเขาจะทุกคนมีข้อเสียแต่ว่าเรารับข้อเสียของ เรารับได้ ของกันและกันได้ ใช่ครับ ชอบคุณอ่ะคิด คุณว่ามันเป็นด้วยความที่เรามีอะไรหรือว่ามีปัญหาอะไรเงี้ยเราพูดออกมาได้เลย เราเห็น ตรง ความผิดพลาดของอีกฝ่ายเราพูดออกมาได้เลยเขาเห็นของเราเขาก็พูดมาได้เลย เราคุยเพื่อให้มันเคลียร์ได้เลยอย่างเงี้ยมันกล้าพูดกันทุกเรื่ ไม่ อง มีแบบแบเรียร์ ใช่ครับมันกล้าคุยกัน มันเลยไม่ค้างคา มันเป็นความรู้สึกที่คุยได้ทุกเรื่องจริงๆอะไรเงี้ยใช่ครับพูดอะไรก็ได้คุยกันได้ เพราะว่ากูเชื่อว่าพูดอะไรไปเขาก็อาจจะเรื่องด่าอย่างนี้ปกติตัดออกไปแต่ว่าคุณเชื่อว่าไงเราก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ดีหรือว่าเรา พูดกันตรงๆ เราไม่ได้ ได้ จัดกันอะไรเงี้ย น่ารักนะ แม่เขาไม่สนิทกัน หลั มาง ข จาก นาดนี้ ด่ากันแฟนเข้าสู่มิชชั่นสุดท้าย ช่วงเคลียร์ใจ จะมีคำถามเคลียร์ใจ 3 ข้อให้ทั้งคู่ผลัดกันตอบ 1 อย่างที่เราชื่นชอบในตัวเขา 1 อย่างที่เราชื่นชมในตัวเขา และ 1 อย่างที่เราเป็นห่วงเขาแล้วไม่เคยบอก เพื่อเคลียร์กันว่าด่ากันขนาดนี้ทำไมถึงเป็นเพื่อนรักกันอยู่ มาอันแรกชื่นชม มองหน้ากันด้วย วิไม่ชอบ มองหน้ากันหน่อยมันสารสัมพันธ์มาใครจะเริ่มก่อน กูเริ่มก่อนไหม เริ่ม ชื่นชม ชื่นชม มองหน้ากันไว้ ชื่นชมอย่างหนึ่งอะ โอเคก่อน เฮ้ยเขินมันเขินกันเถอะเพื่อนกันเขิน ก่อนมันเป็นคนเก่งครับแล้วก็ ไม่พูดเหมือนอยู่สองคนพูดเหมือนอยู่สองคน ใช่ มองตลอดเวลาเหรอ ใช่สื่อสารกับเขาต้อง สื่อสารกับเขา เหมือนเราเป็นนักแสดงที่เราคอนแทคกัน โอเคก็เป็นคนเก่งครับแล้วเป็น perfectionist แบบมึงเป็นคนเก่งมาก แล้วก็มึงทำทุกอย่างได้แบบดีแบบเป๊ะอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นคนที่มีเหตุผลในตัวเองมากๆดีแล้วที่เป็นอย่างนี้ดีแล้วที่เป็นคนมีเหตุผล เพราะว่าเวลาทะเลาะกันคุยกันอย่างเงี้ยต้องมีมันเป็นคนแบบตรงกลางแล้วก็ใช่แล้วก็เป็นคนเก่งมากในมุมของทำงานของวง คือมันเป็นผู้นำที่ดีมากๆ ในมุมมองของคุณถือว่าเป็นเรื่องดีแล้วก็ฉลาดหลายๆเรื่องเพลงเรื่องดนตรีเรื่องเรียนนางเก่งหมดเลย เขาชื่นชมคุณสารพัด สลับการมองหน้า ไม่ค่อยโดนชมอะเขินอะ เอาเร็ว ชื่นชมโชกุนก็รู้สึกว่าวงเราขาดโชกุนไม่ได้ แบบว่าคุณเป็นคนที่แบบว่าม องเขานะ แบบว่าเป็นอารมณ์ของวงเหมือนกันอะไรเงี้ยวันไหนที่โชกุนอารมณ์ดีทุกคนก็จะอารมณ์ดีไปด้วยอะไรแบบนี้ครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือก่อนว่าโชกุนแต่ก่อนอะจะเป็นคนที่แบบว่าเป็นผู้ตามที่แบบว่าหัวดื้อนิดนึงอะไรเงี้ยแต่แบบเดี๋ยวนี้เขาก็จะเริ่มเปิดใจมากขึ้น แล้วก็แบบฟังคนอื่นมากขึ้น แล้วก็มั่นใจในตัวเองมากขึ้นด้วยเพราะก่อนว่าโชกุนเป็นคนที่จริงๆแล้วเป็นคนแบบเซนซิทีฟมากๆแล้วบางทีแบบมีมุมเนี่ยที่อ่อนแอของเขาอะไรเงี้ยแต่ทุกวันนี้ก็ว่าเขาแบบรู้จักมันมากขึ้น แล้วก็รู้ที่จะดิวกับมันมากขึ้น ข้อ 2 ชื่นชอบสลับกัน ชื่นชอบอะไร ชื่นชอบอะไรในตัวคนนี้ เรื่องอะไรก็ได้ ชอบที่โชกุนมี sense of humor คล้ายก่อนครับ ของคุณก็คล้ายๆกันเซนต์พิมเมอร์เหมือนกันแล้วก็เรื่องฟังเพลง อ๋อ เพลงคล้ายๆกัน ใช่ คนฟังเพลงใกล้กันมาก เฮ้ยเรื่องนี้น่าพูดมากเลยอ่ะคุณรู้สึกว่าคุณกับกรณ์อะเวลาฟังเพลงอย่างเงี้ยมันจะแบบรู้กันว่าเพลงนี้คืออะไรแล้วเวลาเราเล่นถ่ายเพลงอย่างเงี้ยเราจะแบบเร็วมาก อยากรู้ว่า2คนเพลงที่ ชอบเพลงแนวไหนอะ หรือว่าเพลงที่ชอบ เป็นแนวไหน ที่สุด ที่ชอบ มันจะมีแนวที่แบบฟังแตกต่างกันเลยกับแนวที่ เลยครับ โอเวอร์แลปกันที่โอเวอร์แลปกันเนี่ยมันจะคล้ายกันมากก็พวกแบบไทยอินดี้ป๊อปอะไร ใช่ ไทยอินดี้ป๊อป มีวงไหนที่แบบ วันแอนด์ดอฟเราเคย cover ด้วยกันอะไรเงี้ยถ้าแบบ โอเค ว่าใครคนหนึ่งเฝ้ามองเธออยู่ และเขาก็อยากให้เธอได้รู้ใจ เดฟแพนเน็ตเย็นเต็ด สุดท้าย เป็นห่วงอีกคนหนึ่งเรื่องอะไรเชิญค่ะ พี่คนลุกอ่ะ โอ้ เป็น my ห่วง god ไหมเป็นห่วงอยู่แล้วแหละ ก็เป็นห่วงเรื่องอนาคตแบบว่าอยากให้ไม่อยากให้เครียดเกินไป แต่ก็แบบให้คิดเยอะๆว่าแบบว่าวางแผนชีวิตตัวเองดีๆอะไรแบบเนี้ยครับ โอเค ของคุณก็ อีกเรื่องหนึ่งไม่อยากให้แบบว่าคิดมากจนตัวเองแบบว่ามันทำร้ายตัวเองไปเรื่อยๆอะไม่อยากให้แบบ กดดันทอน ไม่อยากให้บั่นทอนจนมันส่งผลต่อฟิสิกอลตัวเองแบบนอนน้อยมาทำงานไม่มีแรงดูโซมไม่กินข้าวหรืออะไรแบบเนี้ยก็อยากให้มันแบบว่าอย่างน้อยเบสิกอะไรพวกเนี้ยทำให้มันแบบดูแลตัวเองให้ดีอะไรเงี้ยใช่ให้มันเฮลตี้ โอเค ของคุณก็จริงๆมันเป็นคนรักตัวเองจริงๆแล้วก็ดูแลตัวเองดี อยู่แล้ว ใช่คุณเชื่อว่ามันเป็นคนเก่งอยู่แล้วมันแบบว่า handle ชีวิตตัวเองได้แน่นอนใช่แต่ก็เรื่องที่เป็นห่วงก็ไม่ได้เรื่องใหญ่มากอาจจะเป็นเรื่องแบบเวลาอยู่ข้างนอกอะไรเงี้ยแบบพยายามคีปลุก
หมายถึงว่า ที่ทำอะไรไม่คิด บางอย่างมันทำอะไรคิดเยอะๆอะไรเงี้ยเวลาอยู่ที่สาธารณะอะไรเงี้ยในเรื่องบางนิสัยอะไรเงี้ยแบบว่าบางทีคนนอกเขาไม่ได้รู้ทุกเรื่องว่าเราสนิทกันหรือว่าหมายถึงว่าในที่สาธารณะอะไรเงี้ยหรือว่าเรื่องที่แบบตลกแบบแซวๆกันอย่างเงี้ยให้อยู่แค่พวกเราก็พออะไรเงี้ยคุณกลัวคนอื่นเขามองมันไม่ดี เดี๋ยวเขาก็โต อะไรนะครับใช่ เดี๋ยวเขาก็โต เดี๋ยวเขาก็โต อ่ะถือว่าจริงๆสนิทกันจริงๆว่ะด่ากันมันแล้วก็มีเรื่องที่เขาเรียกว่าอะไรวะรู้ว่าทำไม แต่ว่ารู้ว่าสนิทกันเลยอะ รู้สึกเลยใช่ไหมพี่ รู้สึก บางทีเราก็ไม่รู้นะ นั่นแหละน่ารักมากจริงดูพวกแกแล้วแบบอยากเจออะรู้สึกว่ามันน่ารักมากเป็น relationship ที่ฉันดูแล้วฉันก็ ดู ตา เขาเรียกว่าแตกต่างแต่ลงตัวท้ายที่สุดจริง ๆนะคะ ต้องเลือกอะไรบ้างนะ คือเราต้องเลือกหนึ่งอย่างระหว่างกอดจับมือหอม เรื่ แก้ อง ม เราต้องทำไหมพี่ ทำตรงนี้แหละ แล้วเดี๋ยวพูดพร้อมกัน ถ้าเกิดว่าตรงกันอ่ะก็ไม่ต้องทำแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ตรงกันก็ทำ คาราคาซังขึ้นรถมาจะพาไป กอดเชี่ย ตอบช้าแต่พูดว่าอะไร ต่อว่าจับมือ โอ้ my ทำทั้งสอง god อย่างเลย ใช่จับมือก่อน จับมือก่อน เลย ชิว จับมือจับมือ จับมือก่อนแล้วค่อยกอดด้วย แล้วก็กอดกันโอ้ยน่ารัก แต่จริงๆอ่ะแกงเนี่ยเขาหอมแก้มได้อยู่ เขาดู แล้ว สกิน ใช่ ชิพ เขา แล้ หอมแก้มปกติ น่ารักฝาก มา ผลงาน ฝากผลงานสิ ตอนนี้ในส่วนของวง proxie ครับก็ ครับ มีเพลงใหม่ล่าสุดเนาะตอนนั้นน่าจะเป็นดีอยู่แล้วที่ต้องลาอยู่ครับผมก็เป็นเพลงที่เราแบบเล่นดนตรีกันทั้งวงเพลงแรก ชื่อเพลงอะไรนะขออีกทีได้ไหมคะ ดีอยู่แล้วที่ต้องลา แล้วแต่ละคนเล่นอะไรบ้างอ่ะ คุณเล่นคีย์บอร์ดครับ ก็เล่นกีตาร์ครับ โอเค แล้วมีพี่การเล่นกลองพี่คิมอองลีกีตาร์วิกเตอร์เล่นเบส อ๋อเลิศว่า เลิศ แล้วก็ตอนนี้คุณมีโปรเจกต์เป็นยูนิตย่อยออกมาจาก proxie เป็นชื่อวงชื่อ VOC ครับ ก็คือ Victor อองลีโชกุนครับผมใช่ครับกำลังจะปล่อยเพลงน่าจะปล่อยพอดีชื่อเพลง Trouble ครับผม เป็นยูนิตที่ทำกับทาง The Black Sea ที่เป็นค่ายของเกาหลีอะครับใช่ครับผม จะเป็นลุคเท่ๆขึ้นมา จะเป็นลุคที่ต่างจาก proxie เลยครับผม ซึ่งเจ๋งมากอยากให้ไปดู รอชม ซึ่งเราก็จะมีโปรเจกต์แบบแยกกัน มัน ของก้อนนะมีโซโล่ครับปล่อยมาแล้ว 2 เพลงคือ Someone Someday กับลองนะครับหลัง ก็ จาก จะมี นี้ก็น่าจะ เรื่อยๆ เห็นเรื่อยๆใช่ครับ เธอแต่ว่านี่เป็นความในใจคือฉันชอบพ็อกซี่มาก โอ้ เธอรู้ป่ะ Proxie ที่ เก่ เค ง ยไป มาก คอนเสิร์ตอะไรไม่รู้เว้ยคือพวกแกเก่งมากเลย เหมือนเป็น แกมีพลังด้วยอ่ะชื่นชมมากๆค่ะ ขอบคุณมาก เก่งมาก ขอให้แบบสักเซสไปแบบไกล ขอบคุณครับ thank you น้องๆนะไว้ชวนมาเล่นอีกนะจ๊ะ ยินดีมากครับยินดีมากครับ ขอบคุณ เอา มากเล งี้ ย ถ้า ค่ะ จะส่งใครขึ้นมาบนรถนี้อีกสัก2 คนในรายการไหนก็ได้ของพี่ๆอันเดี๋ยวเอามาเคลียร์กันนะน้องว่าใครควรเคลียร์กันอีก ยากจังเพราะช่วงนี้ proxie ไม่ค่อยเจอสังคมอะไรก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ รอบตัวเป็นยังไงบ้างเกิดอะไรขึ้นบ้างคิดออกไหม คิดไม่ออกนึกออกชื่อแรกที่ขึ้นมาในหัวไม่รู้ทำไมแต่ว่าอยากแบบดูพี่กิตตินอะไรเงี้ย กิตติน เรา กิตติน ชอบฟังพี่กิตตินพูดเขาดูเป็นคนแบบพูดไปได้ตลอด ใช่ เลย กิตติน อะไรเงี้ย กิตตินก็พูดเก่ง ใช่ครับ กิตตินกับใครไหม พี่ พี่มางเขาสิกันมา อ๋อพี่กิตตินพี่กิตตินก็ดีนะพี่กิตติน ก็ดีครับเพราะว่าปากแรงทั้งคู่เลย ได้ thank you นะคะทุกคนติดตาม proxie ด้วยนะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าให้ใครมาพิมพ์มันจ้ะ บายบาย ขอบคุณครับฝาก proxie ด้วยครับสวัสดีครับขอบคุณครับ ครับ